สวัสดีค่ะกลับมาเจอกันในวิดีโอที่2ของแก้วนะคะคือตอนแรกที่จะทำวิดีโอนี้นะคะก็ไม่แน่ใจว่ามันจะออกมาในทิศทางไหนจะเรียกมันว่าเป็น favorite skincare routine ในช่วงที่ผ่านมาของปี 2019 นี้หรือเปล่าก็ยังไม่ได้เป็นขนาดนั้นเพราะว่ามีบางอย่างจากสิ่งของเก่าที่เคยพูดถึงไปแล้วในคลิปที่แล้วก็ยังวนเวียนมาใช้อยู่บ้างในรูทีนตอนนี้นะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยคิดว่าโอเควิดีโอเนี้ยทำให้มันเป็นแนะนำของใหม่ในปี 2019 ที่แก้วได้ซื้อมาแล้วก็ได้มาลองใช้ดีกว่าเนาะจะได้ไม่พูดถึงตัวเก่าซ้ำๆกันความจริงมันก็ไม่ใช่ปี 2019 ไปทั้งหมดเพราะมันมีบางตัวที่ก็ซื้อลากยาวมาตั้งแต่ช่วงปลายปีของปี 2018 แล้วเนาะหลังจากที่แก้วได้ทำคลิปที่แล้วไปมันก็เป็นช่วงระยะเวลาห่างกันมาสักพักก็เลยคิดว่าเรียกมันว่าปี 2019 ดีกว่าจะได้เข้าใจกันง่ายๆนะคะโอเคเริ่มกันเลยแล้วกันนะคะแบรนด์แรกที่แก้วจะพูดถึงเนี่ยนะคะเป็นแบรนด์จากฝั่งอเมริกาชื่อว่า Mario Badescu นะคะแบรนด์เนี้ยเขาเกิดขึ้นจากเมืองนิวยอร์กในปี 1967ซึ่งก็ประมาณ50กว่าปีแล้วเนอะแล้วเขาก็เพิ่งเซเลบรต50 ปีของแบรนด์ไปเมื่อไม่นานมานี้เองตัวแรกที่ก็จะพูดถึงนะคะคือสิ่งที่โด่งดังมากๆของแบรนด์นี้นั่นก็คือ drying lotion นะคะเจ้า drying lotion ตัวนี้ค่ะเขาเคลมว่าเขาสามารถช่วยทำให้สิวที่มีหัวค่ะมันแห้งได้ภายในแบบ overnight เหมือนถ้าเราทามันก่อนนอนแล้วเช้าตื่นมามันก็จะหายไปใช่ไหม texture ของมันเนี่ยมันก็จะเป็นมันจะมี2ชั้นนะไม่รู้ว่าตรงนี้จะเห็นกันหรือเปล่าเดี๋ยวให้ดูเนี่ยมันจะเป็น2ชั้นคือเป็นเลเยอร์ที่มีชั้นน้ำใสๆกับตัวสีชมพูอยู่ด้านล่างนะคะตัวน้ำใสๆอันนี้แก้วคิดว่ามันน่าจะเป็นแอลกอฮอล์ซึ่งกลิ่นมันอะเป็นแอลกอฮอล์มากๆส่วนข้างล่างเนี่ยน่าจะเป็นคาราไมล์วิธีใช้นะคะก็คือห้ามเขย่าเด็ดขาดต่อให้เราเห็นว่ามันเป็น2ชั้นแบบนี้อยากเขย่ามากให้มันรวมกันแต่ก็ห้ามเขย่าเด็ดขาดวิธีใช้คือให้เอาคัตเติ้ลบัดเนี่ยจุ่มลงไปผ่านชั้นใสลงไปชั้นสีชมพูแล้วให้มันโดนตรงสีชมพูใช่ไหมแล้วก็เอาตรงสีชมพูนั้นอะมาจิ้มลงไปโดยตรงกับตรงสิวของเรานะคะแล้วก็ทิ้งมันไว้อย่างนั้นข้ามคืนเช้ามามันก็จะหายไปแต่สำหรับแก้วรู้สึกว่ามันไม่ได้หายไปแบบในชั่วข้ามคืนขนาดนั้นนะคะมันอาจจะใช้เวลามากกว่าหน่อยสำหรับแก้วส่วนตัว 2-3 วันแต่ทุกครั้งที่สิวขึ้นก็ยังหยิบตัวนี้มาใช้อยู่เพราะว่าอยากอุ่นใจอยากให้มันหายเร็วตัวต่อไปก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ช่วยเรื่องสิวที่ค่อนข้างดังเหมือนกันนะคะจากแบรนด์นี้ตัวนี้ชื่อว่า buffering lotion นะคะวิธีใช้ตัวนี้กับตัว drying lotion จะค่อนข้างต่างกันหน่อยตัวนี้เขาบอกว่ามันเหมาะสำหรับสิวที่ไม่มีหัวในขณะที่ตัว drying lotion ที่แก้วพูดถึงตะกี้เหมาะสำหรับสิวที่มีหัวแต่ยังไม่แตกอันเนี้ยเหมาะสำหรับสิวที่ยังไม่มีหัวเป็นสิวที่อยู่ใต้ผิวหนังแต่แบบเหมือนรู้สึกเจ็บๆแล้วว่าสิวจะขึ้นให้ใช้ตัวเนี้ยเขย่าแล้วทาลงไปเลย texture ของมันเนี่ยก็จะเป็นสีขาวขุ่นๆซึ่งตอนที่เรายังไม่ได้ไปทำอะไรกับมันมันก็แยกเป็น2ชั้นเหมือนตัวตะกี้เลยแต่ตัวนี้วิธีใช้คือให้เขย่าก่อนเขย่าจนเข้ากันแล้วก็หยดมันใช้จะหยดลงไปบนสิวโดยตรงก็ได้หรือว่าจะใส่คอตตอนบัดแล้วก็ค่อยๆแปะลงไปบนสิวก็ได้แต่วิธีใช้ส่วนตัวของแก้วคือก็เทใส่มือให้มันแบบกะจำนวนได้ว่าเราจะใช้เยอะน้อยแค่ไหนแล้วเราก็ค่อยๆแตะแท็บลงไปบนสิวนะคะแก้วว่าแก้วถูกกับตัวนี้มากกว่าอีกตัวหนึ่งเพราะว่าสิวของแก้วส่วนใหญ่บางทีมันเป็นบั๊มขึ้นมามันไม่ได้เป็นสิวอักเสบขนาดนั้นมันแค่เป็นเหมือนกับเป็นบั๊มขึ้นมารู้สึกเหมือนว่าสิวจะขึ้นคันๆแล้วแก้วก็จะใช้ตัวเนี้ยโปะแต่บางทีถ้าเป็นสิวที่เม็ดใหญ่จริงๆก็จะทาตัวนี้ชั้นหนึ่งข้างใต้แล้วก็เอาเจ้า drying lotion นะคะโปะไปอีกชั้นหนึ่งทับไปเอาจริงๆเขาก็แนะนำในเว็บนะว่าใช้ซ้อนกัน2ตัวแบบนี้ได้คือใช้เจ้าตัวเนี้ยเป็นชั้นบางๆชั้นหนึ่งก่อนแล้วก็ค่อยใช้ drying lotion มาทับอีกชั้นหนึ่งแล้วก็ทิ้งมันไว้อย่างนั้นนะคะผลิตภัณฑ์อีกตัวหนึ่งที่ไม่ได้ตั้งใจจะซื้อแต่ว่ากดสั่งมาด้วยเพราะว่าอยากลองแต่ก็ชอบมันมากๆโดยที่แบบไม่คิดว่าจะชอบมันได้มากขนาดนี้ก็คือเจ้าตัวนี้เลยตัวนี้เป็น facial spray จาก Mario Badescu นะคะชื่อเต็มๆของมันเนี่ยก็คือ facial spray with aloe herbs and rose water ตัวนี้กลิ่นหอมมากกลิ่นหอมมากทุกครั้งที่หยิบมาใช้เนี่ยคือจะรู้สึกสดชื่นมากๆเลยนะคะ
คำเคลมของมันคือมันมีไว้ใช้เซตเมคอัพแล้วก็ใช้ฉีดเพื่อช่วยให้หน้าเรามีความชุ่มชื้นขึ้นเหมาะสำหรับ dehydrate skin นะคะลักษณะของมันก็จะเป็นน้ำสีชมพูใสๆที่เปิดออกมาแล้วก็ฉีดได้เลยหัวสเปรย์เขาก็ค่อนข้าง distribute ตัว liquid มันได้ดีทีเดียวนะคะก็โอเคอยู่ตัวนี้ก็ใช้ค่อนข้างบ่อยถ้าไม่ลืมเพราะบางทีขวดมันใหญ่แล้วตั้งไว้ที่โต๊ะก็ถ้าไม่แบบหยิบมันขึ้นมาใช้ก็จะลืมมันไปว่าฉันมีตัวนี้อยู่นะแต่ก็พยายามใช้เพราะว่ากลิ่นมันหอมมากจริงๆอะค่ะตอนนี้เลยคิดว่าอยากซื้อขวดเล็กๆเอาไว้เวลาไปเดินทางเวลาอยู่บนเครื่องบินอะไรเงี้ยเพราะว่าอยู่บนเครื่องบินอะผิวเราจะค่อนข้าง dehydrate ใช่ไหมถ้าเรามีสเปรย์อะไรที่เราให้ความรู้สึกสดชื่นแล้วก็ช่วยเติมน้ำให้ผิวได้อะอยู่บนเครื่องมันก็น่าจะดีก็ถ้ามีโอกาสก็จะซื้อขวดเล็กเพิ่มอีกนะคะแล้วก็เพิ่มอีกนิดนึงคือตัวเนี้ยแก้วไม่ได้คิดว่ามันช่วยเรื่องแบบเซตเมคอัพหรืออะไรคือได้แต่ความสดชื่นล้วนๆเลยเพราะฉะนั้นไม่ต้องหวังว่ามันจะเซตเมคอัพได้ดีหรือว่าทำให้เมคอัพอยู่ติดทนตลอดวันหน้าไม่มันอะไรอย่างนั้นอันนี้ไม่ได้ช่วยนะคะเป็นแค่ความหอมเท่านั้นมาต่อกันที่แบรนด์ถัดไปดีกว่านะคะแบรนด์ถัดไปเนี่ยค่อนข้างจะเป็นแบรนด์ที่มีความไฮเอนด์ขึ้นมานิดนึงหลายๆคนอาจจะรู้จักกันดีนะคะเพราะว่าแบรนด์เนี้ยเริ่มดังมากในช่วงปีที่ผ่านมานั่นก็คือ 111 Skincare นั่นเองแบรนด์นี้นะคะทำโดยดร.ยานิสนะคะซึ่งเขาเป็นหมอศัลยกรรมอยู่ที่ประเทศอังกฤษที่เมืองลอนดอนนะคะชื่อ111เนี่ยก็มาจากที่อยู่ของคลินิกของเขานั่นเองที่ลอนดอนคือดร.ยานิสเนี่ยเขามีประสบการณ์กว่า 20 ปีในวงการศัลยกรรมซึ่งเขาก็เลยคิดค้น Skincare 111 Skin เนี่ยขึ้นมาเพื่อที่จะช่วยรักษาแผลผ่าตัดของคนไข้ของเขาเองด้วยแล้วก็ช่วยให้คนทั่วไปอะค่ะได้รู้สึกเหมือนได้รับแบบ clinic treatment at home เนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่ผ่านการคิดค้นมาอย่างดีแล้วก็ดีจริงๆสมคำล่ำลือนะคะตัวแรกที่ก็จะพูดถึงนะคะตัวนี้คือโทนเนอร์ชื่อว่า ground control anti blemish tonic นะคะตัวเนี้ยสิ่งหลักๆที่มันช่วยเลยก็คือช่วยเรื่องป้องกันการเกิดสิวเหมาะสำหรับคนที่เป็นสิวง่ายผิวหนังแบบ acne prone skin นะคะมันช่วย reduce inflammation ในผิวนั่นก็หมายความว่าเวลาเราเกิดแบคทีเรียสะสมหรือจะเป็นสิวอักเสบอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะช่วยลดตรงนั้นได้แล้วก็เขาเคลมว่ามันช่วยขจัด excess oil ในผิวของเราด้วยเหมือนมันก็จะช่วยแบบกำจัดสิวของเราก่อนที่มันจะเกิดขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ texture ของมันก็จะเป็นน้ำใสๆเลยแล้วเวลาใช้เราก็เทมาใส่ cotton padแล้วก็แบบเช็ดไปทั่วหน้ามันก็คือใช้เหมือนโทนเนอร์ธรรมดาทั่วไปนะคะตัวเนี้ยเป็นตัวหนึ่งที่ยอมรับว่ารักษาสิวแก้วได้ดีมากเพราะว่าก่อนหน้าที่จะใช้แก้วจะเป็นคนที่มีสิวฮอร์โมนตามคางขึ้นทุกเดือนในช่วงรอบเดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ตั้งแต่มาใช้ตัวเนี้ยมันลดน้อยลงไปเยอะมากเหมือนแบบแทบไม่ขึ้นแล้วตอนนี้มีอยู่ตรงนี้เม็ดนึงแต่มันก็ถือว่าลดลงไปเยอะมากๆแล้วก็แฮปปี้กับ result มากๆเลยค่ะตัวต่อไปที่ตัวนี้ก็ได้มาจากอังกฤษเช่นเดียวกันนะคะตัวนี้ชื่อว่าวิตามิน C brightening booster นะคะเป็นบูสเตอร์ขวดเล็กๆอย่างนี้เราจะเอามันไปผสมกับสกินแคร์ที่เราใช้อยู่หรือเราจะใช้มันเดี่ยวๆเลยก็ได้แต่การที่เราจะใช้มันเดี่ยวๆเนี่ยอาจจะต้องใช้เยอะนิดนึงเพราะว่าตัวน้ำของมันค่อนข้างซึมเร็วถ้าเราใช้ไม่เยอะพอมันก็จะใช้ได้ไม่ทั่วหน้าเนาะตัวนี้เขาเคลมว่าช่วยเรื่อง pigmentation ช่วยให้ uneven skin tone มัน even ขึ้นอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ช่วยเรื่อง age spot ด้วยส่วนผลลัพธ์ที่ได้จากตัวเนี้ยสำหรับตัวแก้วว่าแก้วยัง unclear อยู่นะคะเพราะว่าแก้วซื้อตัวนี้มาเพราะอยากหาอะไรที่มันจะช่วยเรื่องแบบรอยแดงตรงหน้าแต่มันก็ไม่ได้เกี่ยวกับรอยดำหรอกแก้วมีปัญหาเรื่องรอยแดงจะซื้อมาผิดตัวหรือว่ามันไม่น่าจะช่วยเรื่องรอยแดงได้อยู่แล้วจากคำที่เขาเคลมไว้ก็เลยไม่รู้ว่าจริงๆแล้วมันดีหรือเปล่าอีกหนึ่งบูสเตอร์ที่ซื้อมาทำไมก็ไม่รู้คือ Space Antioxidant Booster นะคะตัวเนี้ยคือเหมือนกับช่วยให้ผิวเราแข็งแรงมากขึ้นแล้วก็ช่วยปกป้องผิวหนังจากแบบ extreme environmental exposure อะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งถ้าแก้วอยู่บ้านที่นอร์เวย์แก้วก็ไม่ค่อยได้ออกไปเจอฝุ่นเจอแดดหรืออะไรมากมายเพราะฉะนั้นแก้วเลยรู้สึกว่าตัวเนี้ยเดี๋ยวรอกลับไปใช้ที่เมืองไทยดีกว่าอาจจะเหมาะมากกว่าเพราะว่าฝุ่นเยอะเจอมลพิษเยอะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยยังไม่ค่อยได้ใช้ตัวนี้มากเท่าไหร่นะคะแถ
texture ของมันก็เป็นน้ำใสๆเหมือนกันก็เหมือนกับตัวตะกี้คือเราจะสามารถเอาไปผสมกับสกินแคร์ที่เราใช้อยู่หรือจะใช้มันเปล่าๆในจำนวนที่มากขึ้นมาหน่อยก็ได้ซึ่งก็น่าจะเห็นผลได้เร็วขึ้นนะคะแบรนด์ต่อไปที่อยากพูดถึงนะคะก็คือ Bioeffect EGF Serum ตัวนี้นี่จะสังเกตเห็นได้เลยว่าขวดเล็กมากแล้วขวดแค่เนี้ยราคาแรงมากแต่ก็ต้องยอมให้เขานะเพราะว่าเทคโนโลยีที่เขาเอาเข้ามาอยู่ในขวดเนี่ยเป็นเทคโนโลยีที่เขาคิดค้นมาแล้วว่ามันดีจริงๆโอเคเราจะเล่าให้ฟังเจ้า Bioeffect เนี่ยนะคะเป็นแบรนด์ที่มาจากประเทศไอซ์แลนด์แล้วเขาอะจะคีปเหมือนกับkeep ingredient list ให้ simple มากๆคือจะไม่ใส่ additive ไม่ใส่ paraben ไม่ใส่ stabilizers ไม่ใส่ chemical อะไรที่แบบไม่จำเป็นลงไปใน product ของเขาเลยเพราะฉะนั้น purity ของ product ก็ค่อนข้างจะสูงมากๆนะคะแล้วสิ่งหนึ่งที่พิเศษมากๆสำหรับแบรนด์เนี้ยก็คือเจ้าตัวเนี้ย EGF เนี่ยย่อมาจาก Epidermal Growth Factor ต้องขอเอาก่อนว่าเซลล์ของเราเนี่ยจะมี Growth Factor เป็นตัวแบบทำหน้าที่สื่อสารส่งฟังก์ชันให้เซลล์ต่างๆในร่างกายของเราว่ามันต้องทำอะไรบ้างมันมีหน้าที่อะไรบ้าง Growth Factor พูดง่ายๆเนี่ยก็จะเป็นคล้ายๆกับเซลล์ Activator นะคะซึ่งมันเป็นโมเลกุลที่สามารถสื่อสารกับเซลล์ได้แล้วการที่เราใช้ EGF ตัวนี้ก็เหมือนกับเป็นการช่วยสั่งการให้เซลล์ของเราอ่ะมันรีแพร์มันสร้างขึ้นใหม่ช่วยซ่อมแซมตัวเองอะไรอย่างเงี้ยได้มากขึ้นนะคะเพราะการที่เวลาเราอายุมากขึ้นเซลล์ต่างๆของเรามันก็ทำงานช้าลงสกินเซลล์ของเรามันก็เอจขึ้น elasticity มันก็น้อยลงคอลลาเจนก็มีการบูสต์ขึ้นมาน้อยลงอีลาสตินในผิวมันก็จะน้อยลงตามไปด้วยการที่เราเพิ่ม EGF เข้าไปในผิวเนี่ยค่ะมันก็เลยจะไปช่วยทดแทนส่วนตรงนั้นทำให้เหมือนกับผิวหน้าเรามีการซ่อมแซมได้เร็วขึ้นมีการผลัดเปลี่ยนเซลล์ผิวได้มากขึ้นอะไรประมาณนั้นนะคะเหมือนเมนหลักๆของเจ้าตัวเนี้ยคือเขาก็บอกแหละว่ามันสามารถ renew revive แล้วก็ restore skin ได้มันก็เลยจะช่วยต่อเนื่องไปถึงแบบช่วยลดริ้วรอยก่อนวัยอันควรแล้วก็ช่วยทำให้ผิวหน้าดูกระจ่างใสขึ้นอะไรประมาณนั้นแล้วตัวเนี้ยแอพพลายง่ายไม่หนืดแต่ว่าซึมเร็วอย่างหน้าแก้วก็ไม่ต้องใช้ถึงขนาด4หยดก็ใช้2รอบก็พอแล้วนะช่วงที่แก้วมาใช้ตัวเนี้ยแรกๆคือแก้วใช้พร้อมกับ micro needle roller ก็เลยไม่รู้ว่าสิ่งที่ทำให้ผิวหน้าแบบเรียบเนียนขึ้นเป็นเพราะตัว micro needling อันนั้นหรือว่าอันนี้แต่ใช้รวมๆกันแล้วผลลัพธ์ออกมามันก็ดีซึ่งตอนนี้ก็ไม่ค่อยได้ใช้ micro needle แล้วเพราะว่าลืมแต่ตัวเนี้ยยังหยิบมาใช้อยู่ทุกคืนอันนี้ใช้ได้แต่ตอนกลางคืนนะคะตอนกลางวันเขาจะมีอีกตัวหนึ่งที่เป็น day serum อันนี้เป็นตัวสำหรับใช้กลางคืนเพราะฉะนั้นถ้าใครอยากใช้ทั้งกลางวันทั้งกลางคืนต้องไปซื้ออีกตัวหนึ่งด้วยเนาะใกล้หมดแล้วนะคะเหลืออีก2ตัวตัวต่อไปที่แก้วจะพูดถึงคือตัวนี้ Wrinkle Shot จากแบรนด์ Pola นะคะตัวนี้แก้วเพิ่งได้มาจากญี่ปุ่นสดๆร้อนๆเลยแก้วซื้อตัวนี้มาเพราะว่าเขาบอกมันเป็นตัวฮิตของแบรนด์นี้แล้วมันจะช่วยลดเลือนริ้วรอยได้ภายใน12อาทิตย์อันนี้ใช้ไปประมาณน่าจะอาทิตย์หนึ่งละแต่ต้องบอกก่อนว่าริ้วรอยบนหน้าแก้วเนี่ยมันยังไม่ได้เป็นเส้นชัดเจนขนาดนั้นเดี๋ยวต้องรอดูอีกสักพักว่าหลังจาก12สัปดาห์เนี่ยจะมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปมากน้อยแค่ไหนนะคะอันนี้เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูกันต่อหัวมันจะมาเป็นคล้ายๆสามเหลี่ยมเป็นพลาสติกวิธีใช้ตามที่เขาบอกนะคะคือเขาให้บีบครีมขึ้นมาประมาณเม็ดข้าว2เม็ดต่อ1จุดขึ้นมาจากหลอดเราใช้เจ้าตัวพลาสติกอันเนี้ยนวดดึงขึ้นไปแบบสมมติว่าเราอยากแก้ริ้วรอยตรงนี้เราก็ต้องนวดดึงย้อนขึ้นไปแบบย้อนเส้นให้มันตึงขึ้นโดยใช้เจ้าตัวเนี้ยนวดแต่พอแก้วลองใช้เจ้าตัวเนี้ยนวดไปโดยตรงแก้วรู้สึกว่ามันไม่สบายมันแข็งแล้วมันก็ดูไม่ได้เกิดมาเพื่อแบบมานวดอะไรทั้งนั้นก็เลยใช้นิ้วมือมากกว่าแล้วก็อย่างช่วงตรงตาก็จะใช้เจดโรลเลอร์ในบางวันเพราะว่ามันเย็นดีก็อย่างที่บอกเพิ่งซื้อสดๆร้อนๆอันนี้ยังบอกผลลัพธ์ไม่ได้นะคะแต่ถ้าใครอยากลองก็ไปลองซื้อมาได้ตัวสุดท้ายแล้วนะคะแบรนด์นี้เป็นแบรนด์ที่น่าสนใจมากๆอีกหนึ่งแบรนด์ที่แก้วไปซื้อมาจากประเทศอังกฤษนะคะแต่จริงๆแล้วแบรนด์นี้เป็นแบรนด์จากประเทศฮังการีนะคะชื่อก็ค่อนข้างอ่านยากด้วยเคยดูบล็อกเกอร์บางคนเขาอ่านมันเป็นว่าโอโมโรพิซซ่าไปเลยเหมือนแบบพิซซ่าแต่มันสะกดว่าแบบวิกซ่าก็เลยไม่รู้ว่ามันอ่านว่าโอโมโรวิกซ่าหรือโอโมโรพิซซ่าอย่างนั้นเนาะแต่ก็ไม่เป็นไรเอาเป็นว่ามันคือแบรนด์นี้พิเศษตรงที่ในทุก
ผลิตภัณฑ์ของเขาอะค่ะเขาใช้ Hungarian Thermal Water เอามาผสมอยู่ในผลิตภัณฑ์ของเขาทุกชิ้นคือที่บูดาเปสต์เนี่ยค่ะเขาโด่งดังเรื่องบาร์มากๆเลยเขาบอกว่า Thermal Water ที่เมืองเนี้ยมันมีสิ่งพิเศษมันช่วยในการ healing ประวัติของบาร์ในบูดาเปสต์นี่ก็มีมายาวนานกว่า 2,000 ปีแล้วซึ่งก็ต้องยอมรับว่าเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่อง Thermal Water จริงๆตัวนี้ที่แก้วเลือกซื้อมาคือ Thermal Cleansing Balm จาก Omorovicza นะคะสาเหตุที่เลือกเจ้าตัวนี้เป็นตัวแรกที่จะทดลองแบรนด์เพราะว่าสาเหตุง่ายๆเลยคือ cleansing ที่มีอยู่กำลังจะหมดแล้วก็ตอนนั้นยังไม่รู้ว่าจะได้ไปญี่ปุ่นก็เลยไม่ได้ไปซื้อตุนจากตรีเพราะปกติอย่างที่บอกคือแก้วใช้ตรีใช่ไหมคะก็เลยซื้อเจ้าตัวนี้มาลองคำเคลมของเขาก็คือมันเป็นมัดเป็นโคลนมันทำมาจากโคลนแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่โคลนนะ texture มันคือบาล์มมันไม่ได้เป็นโคลนแล้วตัวโคลนที่เขาใช้เอามาทำผลิตภัณฑ์ตัวนี้ค่ะคือมันมีแคลเซียมกับมีแมกนีเซียมเยอะเขาก็เลยเชื่อว่ามันจะช่วยสามารถดึง impurities ออกมาจากผิวเราได้ก็คือทำให้เราล้างหน้าได้สะอาดขึ้นแล้วเขาก็ยังบอกอีกว่าในผลิตภัณฑ์ของเขามีสิ่งหนึ่งที่เขาเรียกว่า healing concentrate ที่เขาdevelop กับ lab ที่ได้ Nobel Prize มามันก็จะช่วยเรื่อง firmness ของ skin ช่วยแบบให้ผิวดูอ่อนวัยผิวดูแข็งแรง texture อย่างที่บอกตัวนี้เป็นเนื้อบาล์มละเอียดไม่ได้เป็นโคลนครั้งแรกที่ลองใช้ไม่ชอบกลิ่นเลยกลิ่นเหมือนอะไรสังเคราะห์สักอย่างกลิ่นเหมือนพลาสติกกลิ่นน่าเกลียดมากแต่ใช้ไปก็ชินวิธีใช้ก็คือควักมันขึ้นมาโดยตรงแล้วก็นวดไปบนหน้านวดเอาเครื่องสำอางทั้งหมดออกใช้ตอนหน้าแห้งนะคะแล้วก็นวดไปให้หมดเลยแต่ตัวเนี้ยถ้าล้างด้วยน้ำจะล้างไม่ค่อยออกเขาเลยจะมีผ้าเล็กๆแบบเนี้ยมาให้คืออันเนี้ยตอนแรกตอนเราซื้อเจ้าบาล์มตัวเนี้ยพนักงานเขาจะถามว่าเราจะซื้อผ้าด้วยไหมแต่แก้วก็แบบโอเคไม่ซื้อผ้าละกันเพราะผ้าก็ไม่ถูกแต่พอแกะกล่องออกมาเนี้ยก็ดันเจอเจ้าผ้าชิ้นจิ๋วอันเนี้ยที่เขาแถมมาให้ในกล่องแล้วมันจะเป็นเหมือนถุงมือเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะที่เราจะเอานิ้วเสียบเข้าไปได้แล้วเราก็ถูวิธีใช้ก็คือพอเรานวดบาล์มบนหน้าเสร็จแล้วใช่ไหมคะแทนที่เราจะเอาน้ำเปล่าล้างออกเลยแล้วก็ผ้าตัวนี้ชุบน้ำอุ่นให้พอหมาดๆแล้วเราก็เช็ดเครื่องสำอางออกด้วยผ้าตัวนี้ซึ่งผ้าตัวนี้เช็ดออกหมดจดมากแต่ปัญหาอย่างหนึ่งที่แก้วเจอคือซักเครื่องสำอางออกจากผ้านี้ยากมากล้างหน้าเสร็จเราต้องมานั่งถูผ้าแล้วบางทีมันน่ารำคาญก็เลยไม่ได้ใช้ตัวนี้ทุกวันเพราะว่าขี้เกียจซักผ้าแค่นั้นเองแต่ความรู้สึกหลังใช้ก็คือดีมากหน้าสะอาดหน้านุ่มแล้วพอเราใช้ผ้าค่ะเราสามารถเห็นได้เลยว่าเราเช็ดจนเครื่องสำอางออกหมดจดจริงๆไม่มีสีเหลืออยู่แล้วก็ได้ความสบายใจด้วยก็เลยชอบตัวนี้มากนะคะอย่างเวลาเดินทางแก้วก็พกตัวนี้ไปเพราะว่ามันไม่เป็นน้ำกระปุกมันค่อนข้างหนักนะมันเป็นแก้วแต่มันพกง่ายก็คือมั่นใจว่ามันจะไม่หกที่เพิ่งไปญี่ปุ่นมาก็พกไปแต่ตัวนี้ตัวเดียวเลยเป็นไงบ้างคะจบกันไปแล้วกับสกินแคร์ใหม่ๆที่แก้วหยิบมาแนะนำกันถ้าใครอยากให้แก้วอัปเดตอะไรเนี่ยก็ไปติดตามกันผ่าน Instagram ได้เนอะแล้วก็ direct message เข้ามาหาแก้วอะไรก็ได้แก้วก็ตอบอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วเนาะหวังว่าวิดีโอนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะสำหรับคนที่อยากลองแบรนด์ใหม่ๆแต่เมืองไทยอาจจะยังไม่ค่อยมีข้อมูลหรืออะไรบางทีเวลาเราจะซื้ออะไรแพงๆเราก็อยากรู้ก่อนว่ามันเวิร์กหรือไม่เวิร์กเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายโรโยชิ